นะครับตอนนี้เราก็ถึงเวลากลับกันแล้วครับเป็นเวลา4:30แล้วครับหลังก็11:30นะครับถึง4:30ของ2นะครับโอ้ยมาซ้ำหมายเดิมนะครับครึ่งวันเหมือนเดิมนะครับซ้ำหมายเดิมครึ่งวันเหมือนเดิมนี่ครับบรรยากาศหน้าหมายของเรานี่นาเอกก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้กันเลยครับว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนส่งงานเหยื่อตกปลาณทินหลิวสายหวานนะครับดูผลงานของเรากันนี่ครับผลงานของเราวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ครับผลงานของเราครึ่งวันนะครับส่งงานเหยื่อตกปลาณทินหลิวสายหวานและผมณทินหลิวสายหวานแค่นี้นะครับขอบคุณครับ